รอยากได้นาฬิกาแนววินเทจโรเล็กซ์แต่ราคาคุ้มค่ามากๆเนี่ยต้องมาดูเรือนนี้ครับครับพอพูดถึงโรเล็กซ์เนี่ยหลายๆคนก็จะนึกถึงอีกแบรนด์หนึ่งเนาะซึ่งเรียกว่าเป็นพี่น้องกันเลยก็ได้ก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Tudor นะครับ Tudor ก็เป็นแบรนด์สวิสแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะครับคือภาพแบรนด์ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบรนด์ของสวิสที่มีคุณภาพสูงในมาตรฐานที่ใกล้เคียงกับ Rolex นะครับแต่ว่าสนุกกว่าเล่นกว่าแล้วก็มีอะไรที่มันแตกต่างได้มากกว่า Rolex เนี่ยเขาก็จะวางตัวเป็นแบบค่อนข้างที่จะคอนเซอร์เวทีฟนิดนึงเนาะแต่ว่าเขาก็จะมีความที่เล่นมากไม่ได้อะคือเป็นผู้ใหญ่ที่ดูเคร่งขรึมดูจริงจังดูเป็นแบบเชี่ยวชาญอะไรเงี้ยส่วนทิวดอร์เนี่ยก็จะมีอะไรที่เป็นความสนุกเนี่ยที่ Rolex อยากทำเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะมาทำกับทิวดอร์ก็ได้แล้วก็เลยเห็นทิวดอร์มากมายซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทิวดอร์เองก็มีหลายรุ่นที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ตอบโจทย์กับตลาดของคนที่แบบอาจจะข้อมือเล็กหรืออาจจะสาวๆที่อยากได้นาฬิกาสปอร์ตมากขึ้นเนี่ยก็มีรุ่นที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นมากมายนะครับพอพูดถึงนาฬิกาที่เป็นวินเทจเนี่ยวินเทจโรเล็กซ์เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนชอบอยู่แล้วคือสำหรับผมนะผมว่าถ้าใครอยากเล่นนาฬิกาวินเทจแต่แบบกังวลเรื่องแบบเฮ้ยมัน50 60 70 ปีแล้วมันยังใช้งานได้อยู่เหรอแล้วมันจะมีปัญหาไหมใช้งานไปจะแบบมีอะไหล่ไหมมันจะเหมือนรถโบราณไหมซึ่งแบบโอ้โหจอดในอู่อยู่เป็นปีอะไรเงี้ยเอามาขับเดือน2 เดือนซ่อมอีกแล้วอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้ซื้อวินเทจโรเล็กซ์เพราะว่ามันทนอันที่2ก็คือมีอะไหล่ในตลาดเยอะมากเพราะบางทีเนี่ยเขาใช้เครื่องรุ่นเดียวกันเนี่ยมาเป็น10 ปีนะครับหรือว่าใช้เครื่องรุ่นใหม่เนี่ยก็คือเป็นรุ่นเดิมที่ modify ขึ้นมานั่นเองเพราะฉะนั้นมันยังใช้อะไหล่ร่วมกันได้อยู่ค่อนข้างเยอะมากแล้ว Rolex เนี่ยขายเยอะมากนะครับปัจจุบันเนี่ยขายปีละล้านกว่าเรือนทั่วโลกแต่ในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่มันก็เยอะมากพอเพราะมันสะสมกันมา 40-50 ปีแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากซื้อนาฬิกาวินเทจดีๆราคาไม่ตกนะครับก็วินเทจโรเล็กน่าสนใจมากแต่ก็ยังมีประเด็นอยู่ว่าแล้วมันไม่ได้ถูกนะวินเทจโรเล็กในเรือนหนึ่งมันก็ยังมีแบบ70,000 80,000แสน200,000ขึ้นไปถ้าเป็นทองคำก็อาจจะ3-4 แสนอะไรอย่างเงี้ยตัวหายากๆก็ยิ่งแพงหนักเข้าไปอีกอะไรเงี้ยคราวนี้มันมีอะไรไหมที่ได้ฟีลลิ่งใกล้เคียงกันได้คุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาที่ถูกกว่าผมแนะนำวินเทจทิวดอร์ครับวันนี้ก็เลยเอาวินเทจทิวดอร์มาให้ดู2เรือนนะครับมาเริ่มต้นกันที่เรือนแรกก่อนนะครับเรือนแรกเนี่ยเป็นนาฬิกาในยุคประมาณปี1950ปีนี้ปีอะไร2024ใช่ไหมก็ประมาณนี้ประมาณ60-70 ปีอะแต่เป็นยังไงครับสวยเลยเนาะคือคนที่ชอบนาฬิกาวินเทจเพราะว่าเห็นเลยเนี้ยก็จะชอบเหมือนกันนะครับแล้วนี่เป็น reference 7950นะครับก็คือเป็นไซส์นาฬิกาเส้นผ่าศูนย์กลาง34 มิลนะครับแต่ว่ามีความแปลกบางอย่างนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับคือนาฬิกาเป็นแบบฟังก์ชันไม่มีวันที่แต่ว่าไม่น่าเชื่อนะในปี1950เนี่ยเป็นเครื่องออโต้นะครับไม่ได้เจอง่ายๆนะโรเล็กซ์ในยุคนั้นยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับเจอน้อยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างดีในยุคนั้นเลยนะครับชื่อรุ่นเต็มๆของเขาคือ Tudor Oyster Prince 34นะครับเขาจะมีเขียนอะไร Oyster Prince 34อยู่ประมาณ12 นาฬิกานะครับแล้วก็ต้อง6 นาฬิกาเนี่ยจะเขียนว่า Rotor แล้วก็ Self Winding นะครับก็แปลว่าเป็นเครื่องออโต้นั่นเองเอสเตติกโดยรวมของเรือนนี้มันคือความเรียบแต่ว่ามีความอ่อนโยนอยู่นิดหนึ่งสังเกตดีๆนะครับตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นตัวเรือน Oyster Case เหมือนปกติที่เราเห็นใน Rolex ทั่วๆไปแล้วก็ Tudor ในยุคเก่าทั่วๆไปพวกโดยเฉพาะ Tudor Oyster Prince นะครับหรือว่าในยุคหลังเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Prince Oyster เนี่ยก็คือจะเป็นเคสที่เป็นประเภท Oyster ก็คือเหมือน Rolex นั่นเองนะครับข้างหลังก็จะเป็นขันเกลียวนะครับเม็ดมะยมก็จะเป็นขันเกลียวเหมือนกันนะครับเพื่อป้องกันเรื่องความชื้นกันน้ำกันฝุ่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวเรือนประเภท Oyster นะครับเรือนนี้ไม่มีวันที่นะครับตัวหลักชั่วโมงนะครับก็จะเป็นขีดนะครับโดยที่12 นาฬิกาก็จะเป็น2ขีดคู่นะครับเรือนนี้ความสวยอยู่ที่ชุดเข็มที่เป็นเข็มดาบแล้วก็เข็มวินาทีเนี่ยเป็นแบบ blue steel ด้วยนะครับก็คือสวยมากๆแล้วนี่มีความเรียบเท่หน้าปัดเนี่ยมันเป็นขาวมุกอ่ะมันเป็นขาวแบบชินๆหน่อยเหมือนงาช้างอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นขาวแมตต์ด้านๆนะคือถ้าเอาแว่นขยายส่องจะเห็นเลยว่ามันจะมีความขาวที่แบบดูเป็นเงาขึ้นมานิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เพราะว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรือนนี้คือตัวลักครับหรือตัวขาเนี่ยขาอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็น twisted ลักนะครับก็คือมันจะเหมือนเอาเหล็กมาตรงๆเนี่ยแล้วจับมันบิดนิดหนึ่งอ่ะมันก็เลยทำให้มันมีเคิร์ฟมันมีดีไซน์อยู่ตรงขานะครับแล้วขาก็จะดูเพรียวบางมากขึ้นนะครับปกตินาฬิกา
34 มิลนะครับโดยเฉพาะ Rolex หรือว่า Tudor เขาก็จะคู่กับสายหนัง 19 มิลนะครับแต่เรือนนี้ด้วยความที่เขาออกแบบขาแบบ Twisted Lug เนี่ยเพื่อให้มันดูบิดแล้วก็ดูมีดีไซน์เนี่ยเขาก็เลยทำให้สายเนี่ยเป็น 20 มิลอันนี้ก็คือเป็นเรื่องแปลกอีกอันหนึ่งแต่ว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยภาพรวมมันเลยยิ่งทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันดูเล็กกว่า 34 มิลทั่วไปนะครับความหนาก็จะเหมือนกับนาฬิกาวินเทจของ Rolex ปกตินะฮะก็คือจะหนาขึ้นมาด้วยกระจกเพราะกระจกเขาจะเป็นลักษณะเป็นโดมนะครับแล้วก็ยังเป็นประเภทที่เรียกว่าเป็นเซลลูลอยด์อยู่นะครับยังไม่ใช่เป็นซัฟไฟร์นะครับคือความสวยของเรือนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวโลโก้คือโลโก้ทิวดอร์เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยยังเป็นโลโก้ที่มีดอกกุหลาบอยู่ปัจจุบันมันเป็นโล่แล้วนะเป็นรูปโล่บางคนบอกมันเป็นเหมือนรูปคนกำลังหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือเป็นโล่นะครับแต่สมัยก่อนเขาเป็นรูปดอกกุหลาบซึ่งผมว่ามันสวยนะมันสวยกว่าโล่นะสำหรับผมนะก็ในบางเรือนของทิวดอร์เนี่ยก็จะเป็นโลโก้ดอกกุหลาบแบบนี้แล้วก็มีคำว่า Tudor อยู่นะครับซึ่งใช้ฟอนต์ที่ดูคลาสสิกมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูอีกเรือนหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าด้วยปีที่มันต่างกันมันก็เลยทำให้ใช้ชื่อต่างกันแล้วก็ดีไซน์ต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือเรือนนี้ครับเรือนนี้เป็นหน้าปัดสีน้ำเงินแบบ Sunburst นะครับก็จะเล่นแสงสวยนะครับแล้วก็เป็นน้ำเงินเฉดที่ผมชอบก็คือเป็นน้ำเงินเฉดที่ดูวินเทจหน่อยไม่ได้เป็นน้ำเงินสดนะครับแล้วก็เป็นเครื่องออโตเมติกเหมือนกันตรง12นาฬิกาจะสังเกตเห็นว่าเขาเปลี่ยนโลโก้จากดอกไม้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นโล่ละเป็นชิลนะครับแล้วก็เป็นแบบแอพพลายลงไปด้วยไม่ได้เป็นแบบ printing นะครับตรงบริเวณ6นาฬิกาเนี่ยก็จะใช้คำว่า rotor self winding เหมือนเดิมนะครับเหมือนเรือนเมื่อกี้ก็คือเป็นเครื่องออโต้นั่นเองเรือนนี้จะเป็นนาฬิกาในยุคประมาณ1980นะครับก็คือจะใหม่ขึ้นมาจากเรือนเมื่อกี้ประมาณสัก 20-30 ปีนะครับก็นานอยู่นะสังเกตว่าตัวเรือนเนี่ยจะดูมีความบึกบึนมีความหนาดูแข็งแรงกว่าจะไม่ได้ดูอ่อนโยนเหมือนเรือนเมื่อกี้ทั้งที่จริงๆเราก็เป็นขนาด34มิลเหมือนกันนะแต่เรือนนี้จะอยู่ใหญ่กว่าดูหนากว่านะครับตัวสายเนี่ยจะเป็นขนาด19มิลนะครับอาจจะให้ดูสมมาตรมากขึ้นระหว่างตัวเรือนกับสายนะครับตัวเม็ดมะยมเนี่ยยังปั๊มตาโรเล็กซ์อยู่นะเหมือนเรือนเมื่อกี้นะครับก็เป็นเม็ดมะยมที่ปั๊มตาโรเล็กซ์นะครับแล้วก็เรือนนี้ฝาหลังนะครับนอกเหนือจากเม็ดมะยมแล้วฝาหลังยังมีสกรีนคำว่า Rolex Geneva นะครับ Original Oyster Case by Rolex Geneva นะครับถึงแม้ไม่จะเป็นยุคนั้นก็จริงแต่ว่าณตอนนั้น Rolex ก็เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากกว่ามีชื่อเสียงมากกว่าดูดีกว่าแพงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาศัยชื่อเสียงของ Rolex เนี่ยมาช่วยค้ำจุน Tudor ด้วยการที่บอกว่าเนี่ยฝาหลังอันเนี้ยเป็นของแท้จาก Rolex Geneva เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มันมีความสัมพันธ์มากขึ้นระหว่าง Tudor กับ Rolex นะครับเพื่อให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มาตรฐานที่ใกล้เคียงกับ Rolex มากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้ง2เรือนนี้เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันให้ชัดๆนะครับเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าถึงแม้มันจะเป็น34เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเรือนที่เก่ากว่าเรือนนี้จะมีความสลิมแล้วก็มีความเรียบมินิมอลมากกว่านะครับแต่ทั้ง2เรือนเนี่ยได้เครื่องออโต้ทั้งคู่แล้วส่วนตัวเนี้ยที่เป็นออโตเมติกแล้วมีวันที่ด้วยเนี่ยเป็นวันที่แบบควิกเซตด้วยซ้ำนะครับก็คือแบบเปลี่ยนวันที่เร็วได้ด้วยนะครับซึ่งก็เหมือนเครื่องรุ่นใหม่ๆขึ้นมาของ Rolex ในยุคประมาณ80เหมือนกันอย่าง Datejust เนี่ยปกติก็จะเปลี่ยนวันที่เร็วไม่ได้ก็จะต้องมาพวกที่เป็น5ดิจิตละอย่าง16014 16030 16013อะไรพวกนี้ที่จะเป็นเครื่อง3035แล้วเนี่ยถึงจะเปลี่ยนวันที่เร็วได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าในยุคเดียวกันเนี่ยมันเหมือนกับ Tudor เนี่ยให้เทคโนโลยีมาสูงกว่านิดนึงในราคาที่ต่ำกว่าก็น่าจะเป็นจุดขายของเขาเพื่อที่จะดึงดูดนะก็อย่างที่ว่าถ้าเกิดแบบทำทุกอย่างแย่กว่า Rolex หมดราคาก็ต่ำกว่าด้วยเลยด้วยมันก็คนก็อาจจะซื้อน้อยกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีจุดขายบางอย่างขึ้นมานะครับโอเคคราวนี้มาดู2เรือนนี้บนข้อมือกันนะครับครับและนี่คือ Tudor Oyster Prince 34บนข้อมือของผมนะครับนะสังเกตว่าด้วยความที่ตัวลักเขาเนี่ยเป็นแบบบิดนะที่เรียกว่า twisted เนี่ยแล้วก็แบบโค้งเนี่ยมันก็จะดูทุกอย่างบางครับตัวเบเซลเนี่ยที่เป็นขอบเรียบเนี่ยก็จะดูบางเพราะเรื่องนี้มันจะดูแบบฟีลลิ่งมันเหมือนใส่นาฬิกาแบบประมาณคาราทราว่าแต่ไม่ได้เนี้ยบขนาดนั้นนะคาราทราว่าเขาจะบางด้วยเนี้ยบด้วยแต่ว่าได้ฟีลลิ่งประมาณนั้นเลยนะครับได้ฟีลลิ่งที่แบบเป็นนาฬิกาวินเทจแนวเดรสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อมือไม่ใหญ่นะสมมติข้อมือประมาณสัก6นิ้ว6นิ้วครึ่งอะไรอย่างเงี้ยใส่สวยเลยสวยเลยนี่ผมข้อมือ 6.75 นิ้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันใส่สวยอยู่นะสำหรับผมนะในความที่เป็น dress watch นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูอีกเรือนหนึ่งกันค
ครับและนี่คือ Tudor Prince Oysterหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับขนาด34มิลเหมือนกันนะครับบนข้อมือ 6.75 นิ้วของผมนะครับถึงแม้มันจะ3-4เหมือนกันเนี่ยแล้วก็ลักทูลักเนี่ยพอๆกันด้วยนะไม่ได้ต่างกันนะครับประมาณ41-42มิลเนี่ยแต่ว่าฟีลลิ่งของการใส่เรือนนี้มันดูหนามันดูบึกบึนมันดูใหญ่กว่าเนี่ยเรือนนี้มันจะเป็นแบบออกไปทางกึ่งจะเป็นฟิลวอชละมันไม่ได้ดูเป็นเดรสวอชขนาดนั้นละแต่เรือนเมื่อกี้เรือนแรกเนี่ยเรือนยังมีความเป็นเดรสที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ข้อมือเล็กนะเล็กแบบประมาณเล็กกว่าผมพอสมควรเนี่ยมาสักอย่างที่บอกประมาณ6นิ้วไม่เกิน6นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าหาตัวที่เป็นวินเทจประมาณนี้ใส่สวยแล้วใส่เดรสนะถ้าคุณจะชอบแนวคลาสสิกเมนส์แวร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยชอบแต่ตัวแนวเดรสอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือแบบเหมาะมากๆนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ฟีลลิ่งที่มันแบบเหมือนหนาขึ้นมาหน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยหรือข้อมือใหญ่กว่าผมหรือประมาณผมเนี้ยผมว่าไซส์เนี้ยก็จะทำให้มันดูแบบดูเป็นนาฬิกาผู้ชายมากขึ้นดูเป็นนาฬิกาที่ดูแบบดูแข็งแรงขึ้นนะครับคราวนี้ที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพที่มันใกล้เคียงโรเล็กซ์มากเพราะว่าอะไหล่หลายๆอย่างแม้กระทั่งตัวเรือนตัวเคสเนี่ยก็มาจากโรเล็กซ์นะครับยกเว้นเครื่องเพราะณตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ทำเครื่อง in-house เขาก็จะเอาเครื่องจาก ETA มาก็คือเป็นบริษัทที่เขาซัพพลายเครื่องให้เป็นการเอาซอร์สเครื่องมาแต่ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมว่าคุณภาพหลายๆอย่างเนี่ยใกล้เคียงกับโรเล็กซ์มากแต่ที่ทำให้ทั้ง2เรือนนี้มันน่าสนใจเนี่ยมันคือราคาครับอย่างเรือนนี้เราก็จะหาได้ประมาณไม่เกิน 50,000 บาทโดยเฉลี่ยนะแล้วก็อย่างเรือนนี้ก็อยู่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 บาทนะครับคือมันถูกกว่าโรเล็กซ์ในรุ่นที่ฟังก์ชันเดียวกันเนี่ยน่าจะเกือบครึ่งเน้นว่าหน้าตาเหมือนกันปีใกล้ๆกันแล้วก็ฟังก์ชันเดียวกันนะถ้าเป็นเครื่องออโต้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นเครื่องออโต้แบบที่เปลี่ยนวันที่เร็วได้เนี่ยเรือนนั้นก็จะอยู่ประมาณสักประมาณแสนละถ้าเป็นโรเล็กซ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันถูกกว่ากันเยอะมากถ้าใครที่ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นโรเล็กซ์เท่านั้นหรือใครที่อยากได้โรเล็กซ์แต่ว่าบัดเจ็ตยังรู้สึกว่ามันแพงเกินแต่เราอยากได้นาฬิกาที่แบบได้คุณภาพใกล้เคียงกันได้แบรนดิ้งที่อาจจะต่ำกว่าแต่ว่าใกล้เคียงกันแล้วเป็นพี่น้องกันกับโรเล็กซ์ด้วยแล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเหมือนกันและที่สำคัญจะมีดีไซน์ที่สวยด้วยเพราะว่าทิวดอร์เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับและผมเชื่อว่าทิวดอร์เนี่ยเวลาเราดูแบรนด์เราอาจจะโอเคอันนี้เป็นแบรนด์ของเขาในยุคเก่าแต่ในปัจจุบันเนี่ยเวลาเรามาดูแบรนด์ของทิวดอร์เนี่ยเขามีนาฬิกาที่ตอบโจทย์คนได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาขายเยอะขึ้นแบรนด์เขาเริ่มแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราบอกว่าโอ้โหทุกวันนี้เราซื้อวินเทจโรเล็กวินเทจปาเต็กวินเทจ AP เนี่ยโอ้โหราคามันสูงมากเพราะว่าปัจจุบันมันเป็นนาฬิกาที่คนนิยมไงลองนึกภาพว่าถ้าวันหนึ่งแบรนด์อย่างทิวดอร์หรือว่าลองจินหรือว่าแบรนด์อย่างราโดอะไรเงี้ยเขาเริ่มพัฒนาตัวเองแบรนด์เขาดีขึ้นเรื่อยๆนะพวกนาฬิกาที่เป็นวินเทจของเขาเนี่ยราคาก็จะปรับตัวขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่าแบบเฮ้ยในเมื่อราคามันไม่สูงมากแล้วมันสวยด้วยแล้วเราชอบด้วยจะซื้อเก็บไว้เนี่ยผมว่าไม่น่าแปลกเลยสำหรับการซื้อทิวดอร์ที่เป็นวินเทจครับเพราะถ้าวันหนึ่งแบรนด์ของทิวดอร์มันขึ้นมากกว่านี้เนี่ยนาฬิกาที่เป็นวินเทจเนี่ยราคาก็จะปรับตัวขึ้นไปมากเช่นกันถ้าในแง่ว่าความเป็นนาฬิกาวินเทจที่น่าสนใจเนี่ยผมว่าทิวดอร์เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีนาฬิกาวินเทจที่น่าเก็บหลายเรือนครับครับสวัสดีผมนิดกับรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับสวัสดีครับ